จราชนตอนที่ 30ที่แท้ในเหตุการณ์เมื่อวานไม่ได้มีแค่หลิงหานมีหลานกับจงฟางก็อยู่ผมกลับก่อนนะครับ ไว้วันหลังค่อยเลี้ยงเหล้าพวกพี่นะ นายก็อย่าลืมนะ ไม่ลืมหรอก ไปได้แล้ว หัวหน้าเหวินเอ้าเจอมีหลานกับจงฟางแล้ว ฮะคุณชายใหญ่ คุณชายใหญ่ ที่นี่แหละครับ มีคนสั่งอาหารภัตตาคารเต๋อเฟิงเซียนไว้10 วัน ให้มาส่งวันละ2 ครั้ง แต่ว่าพนักงานที่ส่งอาหารไม่เคยเจอคนข้างใน ทุกครั้งที่มาจะเคาะประตู2 ครั้ง วางกล่องอาหารไว้แล้วก็รีบไป นี่เป็นความต้องการของคนสั่งอาหาร บ้านหลังนี้เป็นชื่อของลิ่วจือผู้คุ้มกันของไปชิ่งขุย ระหว่างนี้เปลี่ยนมือหลายครั้ง หลังจากซื้อแล้วก็ปล่อยว่างไม่มีคนอยู่ ก่อนหน้านี้ไปชิ่งขุยไปอยู่ ได้ยินว่าเขาตายที่นี่2-3 วันนี้มีคนเข้าไปอยู่ สหายผมไม่รู้ว่ามาจากไหน ไม่กล้าเข้าไปใกล้ เลยไม่เห็นหน้า ขอโทษครับคุณชายใหญ่ผมทำงานไม่เรียบร้อย ไม่เป็นไรพวกนายตามมาถึงนี่โดยไม่ถูกพวกเขาจับได้ก็เก่งมากแล้วถ้ากลับไปแล้วก็บอกพักพวกนะปิดปากให้สนิทอย่าหาเรื่องใส่ตัว เข้าใจครับ อ๋อ คุณชายใหญ่ ไม่งั้นเรา2 คนอยู่ช่วยคุณดีไหมครับ 2 คนที่อยู่ข้างในเป็นบุคคลอันตราย พวกนายช่วยอะไรไม่ได้หรอกเกิดถูกจับเป็นตัวประกันฉันก็ต้องช่วยอีก เอาละเหล่าซูกังจือ ยังไม่เชื่อฝีมือฉันอีกเหรอ ไปเถอะ งั้นเราไปนะครับ ระวังนะครับ เสี่ยวเตานายก็ไปด้วย คุณชายใหญ่พูดเรื่องตลกอะไร เวลาแบบนี้ผมไปได้เหรอ ไม่ต้องพูดแล้ว ครั้งนี้ฟังผมนะ คุณทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตของคุณมีค่ามาก แล้วอีกอย่างเรื่องช่วยชีวิตคุณชายรอง คุณต้องเป็นคนทำผมจะไปดักประตูหลัง คุณไปเคาะประตู ถือกรีดไว้ป้องกันตัว ลากให้เหวินเย่หมิงมาก็พอ อย่าสู้สุดชีวิต พูดมากจังครับ ใครอ่ะ ผมเป็นคนส่งอาหารภัตตาคารเต๋อเฟิงเซียนเงินที่คุณวางไว้ให้เยอะเกินไปแล้ว ผมไม่กล้าเอาไปครับ ไม่ใช่ หวินหงชี มีหลานมีดนี้เพื่อแก้แค้นให้กับคุณย่า วันนี้ผมจะให้คุณชดใช้ด้วยชีวิต เ
มีนเมื่อกี้ ฉันติดค้างคุณ ตั้งแต่วันนี้ไป จะไม่ให้โอกาสคุณอีก คุณบอกว่า จะดีกับฉัน จะเป็นครอบครัวให้ แต่ว่าตอนนี้ คุณกลับจะฆ่าฉัน ความรักนี่คงไม่มีความหมาย นายเป็นยังไงบ้าง ผมไม่เป็นไร วินหงฉีถูกตีสลบ รีบไปดูหน่อย ฉันจะตามจงฟาง คุณใจร้อนเกินไป แค่พวกเขาสองคนจะมีหลานกับจงฟางไม่ได้หรอก อย่างน้อยก็ควรรอฉันให้ถึงแล้วค่อยลงมือ หัวหน้าเหวินผมประมาทเองครับ ผมกลัวว่าถ้ายืดเยื้อ ฉันว่าคุณอยากแก้แค้นมากกว่า แผนการเดิมของคุณก็คือ จับเป็นจงฟางแล้วฆ่ามีหลานใช่ไหม ผมนึกว่าควบคุมอารมณ์ได้ ผมนึกว่าจะทำสิ่งที่เรียกว่าคำนึงถึงส่วนรวมได้ เจอเธอแล้วไม่ฆ่าเธอ แต่หลังจากที่เห็นเธอ ผมก็คิดถึงคุณย่าแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ ผมอยากจะฆ่าเธอด้วยมือตัวเอง ผมควบคุมตัวเองไม่ได้เข้าใจไหม ด้วยฝีมือแค่นั้นของคุณ เทียบไม่ได้กับการฝึกซ้อมของพวกสายลับหรอก คุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมีหลา แล้วมัน น ยังไงกันล่ะ คุณต้องมีสติ แบบนี้ถึงจะช่วยวินหงเซินได้ ตอนนี้เสี่ยวเซินเป็นยังไงบ้าง คุ้นเคยกันขนาดนี้ หวังว่าบทสนทนาจะง่ายและถูกต้อง อีกอย่างฉันเป็นคนแบบไหนนายก็รู้ดี ตอนผมอายุ 15 อาอยากให้นาฬิกากับผม เป็นของขวัญวันเกิด ผมเก็บมันไว้ในลิ้นชักด้านซ้ายของตัวหนังสือ พอจึงอุ๋ยพูดถึง ผมเลยรู้ว่าอาอยากพบ วันเกิดปีนั้น ไปฉลองที่ร้านเซียวเชียง ดังนั้นที่นั่นก็คือที่ที่เราเจอกัน เขามาหานายทำไม เขาอยากให้ผมไปจากชังซาเพื่อเลี่ยงปัญหา นี่ปัญหาอะไร คุณก็รู้หมดแล้วนี่นะ มีคนใส่ร้ายว่าพ่อผมกับผม คือพรรคคอมมิวนิสต์ เรื่องนี้จะอธิบายยังไง
หญิงหานเป็นคนเตรียมการเอาไว้นะ เขาใช้สิ่งนี้ยืนยันว่าฉันเป็นพรรคคอมมิวนิสต์จิงอุยตายตรงที่ตัดหนังสือพิมพ์นี้ใช่ไหม นายอยากพูดอะไร หญิงหาน นายอีกแล้วเหรอ คอยดูเถอะ ฉันจะฆ่านายให้ ตอน ได้ นี้ฉันไม่อยากฟังเรื่องนี้ ฉันแค่อยากรู้ว่าองค์กรที่พ่อนายจงรักภักดีคือใคร ผมว่า คุณควรจะไปถามหลิงหานสิ ว่าองค์กรที่เขาจงรักภักดีคือใคร หัวหน้า อาจารย์ครับ จิงหวีถูกหลิงหานฆ่าตาย มา เพื่อระลึกถึง คนที่ยังอายุน้อยเช่นจิงหวี แต่ความกล้าหาญและเมตตาของพวกเขา อย่าพยายามอย่างไร้ประโยชน์อีก แผนการของฉันเริ่มขึ้นตั้งนานแล้ว ผมเป็นคนทำผิด ควรรับผิดชอบผลที่ตามมาสิ เรื่องเกี่ยวข้องกับทองคำสำรอง มีผู้คนมากมาย นายไม่รู้สาเหตุ แบกรับไม่ไหวหรอก เราค่อยคิดหาวิธีอื่นกัน ไม่มีเวลาแล้ว งานของพวกเราจะต้องมีคนทำต่อไป ไม่ต้องห่วง งานของพวกเราต้องมีคนทำต่อแน่นอน แหม่หัวหน้าคือ ถ้าเมื่อกี้ฉันได้ยินไม่ผิดแล้วก็ นายบอกฉันว่า ตอนนี้พวกเขาสองคนไม่ยอมรับแล้วใช่ไหม ก็หมายความว่า การตรวจสอบของนายไม่มีความคืบหน้า ตอนนี้เราไม่มีหลักฐานที่มีน้ำหนัก อีกอย่างฐานะของพวกเขาก็พิเศษ มีคนจับตา ไม่ควรทำอะไรรุนแรง งั้นนายก็ปล่อยพวกเขาไปเลยดีกว่า ขอโทษพวกเขาด้วยเลย บอกว่าพวกเราเข้าใจผิด ขอโทษนะ ตอนนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ผู้บังคับการจะเป็นยังไงเฮ้ยจะบอกให้นะคือจิ้งผิง ตอนนี้ไม่ว่าจะยังไง นายก็ต้องหาคำอธิบายที่สามารถตบตาให้ผ่านไปได้ ได้ครับฮัลโหล ทำไมโทรหานายอีกแล้ว ฮัลโหล หัวหน้า ตัวตนของหยางจือหมิงอาจมีความหมายอื่น หัวหน้าแผนกกง รัฐมนตรีหยาง หัวหน้าของเราเชิญคุณไปพบ
ผมตรวจสอบบันทึกการโทรของบ้านท่าน1 วันก่อนที่จางเซี่ยงเฉิงจะมาถึงฉางซาท่านได้รับโทรศัพท์จากเซี่ยงไฮ้ผมอยากรู้ว่าคนที่โทรมาคือใคร และเนื้อหาสนทนาคืออะไร ตอนที่ผมไปจากเซี่ยงไฮ้ค่อนข้างรีบร้อน ดังนั้นยังไม่ทันได้จัดการบ้านที่เซี่ยงไฮ้เลยไหว้วานนายหน้าขายบ้าน ให้พวกเขาขายบ้านให้ผม โทรศัพท์สายนั้นนายหน้าขายบ้านโทรมาพูดเรื่องบ้านที่ฝากขาย โทรมาคุยเรื่องบ้านตอนตี 5อย่างนั้นเลยนายหน้าที่ไม่รู้ความขนาดนี้ทำไมถึงเข้าตาท่านรัฐมนตรีอย่าง มีคำสั่งย้ายกระทันหัน ในตอนนั้นผมไม่มีเวลามากพอ ที่จะไปเลือกนายหน้าที่เหมาะสม ท่านว่าบังเอิญไหมเช้าวันที่ท่านรับโทรศัพท์ หมายเลข 76 จับตัวพรรคคอมมิวนิสต์จากซูเป่ยที่แอบมาทำภารกิจลับที่เซี่ยงไฮ้ได้คนหนึ่ง และทั้งสองฝ่ายยังยิงกัน ซึ่งผู้ติดต่อถูกยิงตาย แต่ว่า คนส่งข้อมูลที่ไปช่วยเขาคนนี้รอดมาได้ แถมยังทรยศตามที่คนคนนี้บอก พวกเขามาเซี่ยงไฮ้ก็เพื่อรับทองคำล็อตหนึ่ง ฮะพรรคคอมมิวนิสต์เก่งขนาดนี้เลย ภายใต้สายตาของคนญี่ปุ่น แถมมีหน่วยข่าวกรองกับสำนักสอบสวนกลาง นึกไม่ถึงว่าจะหาทองคำได้ นั่นสิ ช่วงเวลาที่ยากลำบากขนาดนี้ พวกเขายังเปลี่ยนแปลงความจริง ปิดบังคนญี่ปุ่น คนที่ทำเรื่องแบบนี้ต้องเป็นคนเก่งแน่ๆอย่างเช่นอุ๋นมู่จือเพื่อนของท่าน หัวหน้าคือคุณพูดแบบนี้ทำให้ผมสับสนนะ ใครเปลี่ยนแปลงความจริงทำไมเรื่องนี้ ถึงเกี่ยวข้องกับมู่จืออีกแล้วล่ะหืม เท่าที่ผมรู้ ธนาคารแห่งฝรั่งเศสมอบทองคำล็อตหนึ่งให้คนญี่ปุ่น แต่หลังจากขนส่งไปญี่ปุ่น ก็กลายเป็นก้อนตะกั่วทั้งหมด งั้นเหรอแหม่งั้นเรื่องนี้ฟังแล้วรู้สึกโล่งใจมากเลย ของคนจีนอย่างพวกเรา มีสิทธิ์อะไรให้พวกคนญี่ปุ่นเอาไป ท่านพูดถูก แต่พูดอีกอย่างก็คือ เรื่องเปลี่ยนแปลงทองคำนี้ท่านรัฐมนตรีหยางเห็นด้วยใช่ไหม หัวหน้าเคอคุณทำไม่ถูกแล้วนะ นี่เรียกว่าการแอบเปลี่ยนแนวคิดคำถามแบบนี้ผมตอบยังไงก็ผิด จริงไหม ผมอยากถามว่า ถ้าหากผมถามคำถามนี้กับหัวหน้าเคอบ้าง คุณจะตอบยังไง เรามีสายในสำนักสอบสวนกลาง หยางจือหมิงอาจเป็นคนของสำนักสอบสวนกลาง พูดให้ชัดเจนสิ ลูกน้องคนหนึ่งเป็นสายลับในสำนักสอบสวนกลาง เขาฉลาดมาก ผมให้เขาไปสืบรอบๆ เขาบอกว่าเป็นไปได้ว่าหยางจือหมิงเป็นคนของสำนักสอบสวนกลาง แล้วนี่มันเกี่ยวอะไรกับผมด้วย เอกสารที่ท่านเผาที่เรือนจื้อหยาหนึ่งในนั้นถูกกู้คืนมาได้ และถอดรหัสออกมาได้แล้วด้วย คนของเรือนจื้อหยาล่ะ คุณถามผมตอนนี้ ก็สายไปแล้ว ช่างเถอะไม่เป็นไร ยังไงพวกเขาก็เป็นแค่พวกปลายแถว ที่ผมอยากรู้คือทองคำอยู่ที่ไหน ยังไงผมก็ไม่บอกหรอก ท่านไม่รู้หรือว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะรักษาชีวิตได้ นี่หัวหน้าเคอคำพูดบางอย่าง ผมจะไม่พูดมากแล้วทรยศเจ้านายมีผลลัพธ์ยังไง คุณน่าจะรู้ดีกว่าผม ในเมื่อมันหนีไม่พ้น ไม่สู้ให้เหลือชื่อเสียงที่ซื่อสัตย์ไว้ อย่างน้อยแบบนี้ ก็รักษาครอบครัวไว้ได้ เจ้านายของท่านคือใคร เฉินลี่ฟูสีเอินเจิง
อาหยางครับ หัวหน้าพูดอะไรกับคุณบ้าง ไม่มีอะไร ก็แค่ถามสถานการณ์ จริงสิ นายไม่ได้ยิน ฉันเป่าฮาร์โมนิก้ามานานแล้วใช่ไหม วันนี้ฉันจะเป่าให้นายฟัง อาหยาง หืม จะเป่าเลย ผมไม่อยากฟัง แต่ฉันอยากเป่า อาหยาง ช่วยให้ฉันสมหวังสักครั้งได้ไหม ฮะเพลงนี้ผิดปกติ คุณกำลังส่งข่าวโอ้อย่าขยับ เขากำลังส่งข่าว รีบออกไปไล่ตาม หยุดนะ ถ้าใครกล้าออกไป ฉันจะยิงเขาให้ตาย พวกคุณอย่ายิงนะ เขาไม่ฆ่าผมหรอก ถ้าพวกนายไม่เชื่อ ก็ลองดูได้ อาหยางครับ ขั้นตอนสุดท้ายในแผนของหยางจือหมิง คือตายโดยไม่มีหลักฐาน จุดน่าสงสัยที่เขาหลุดออกมาเพียงพอให้เคอจิ้งผิงสงสัย แต่ไม่สามารถตรวจสอบให้ชัดเจน เพราะไม่ว่าจะเป็นเคอจิ้งผิงหรือใต้ลี่ ก็ไม่มีทางตามหาเฉินลี่ฟูได้ เขาเสียชีวิตในนามสำนักสอบสวนกลาง วินหงเซินกับทองคำล็อตนั้น ก็จะปลอดภัย เสี่ยวซัน มองไม่เห็น ด้วยตาเปล่า ตาแหลมคม ถึงจะมองเห็น อาหยางครับ อาหยางครับ ตาแหลมคม ถึงจะเห็น ไม่นะอาหยาง อาหยางครับ อาหยางครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษนะครับ อาหยาง จับเป็นนะ ครูถงบอกกับเราว่า
ตอนที่มีหลานเข้ามหาลัยแอบมีความรักครั้งหนึ่ง แอบมีความรักเลย อีกฝ่ายคือใคร นักศึกษาชายของมหาวิทยาลัยครู เพราะการดำเนินการพุ่งเป้าที่การเดินขบวนประท้วงรัฐบาลจึงถูกยิงตาย ตอนนั้นมีหลานดึงดันจะไปเก็บศพของเขาให้ได้ จึงถูกครูถงพบเข้าและได้ห้ามเอาไว้เรื่องที่เธอมีความรักจึงถูกเปิดเผย แต่พอเรื่องนี้ค่อนข้างอ่อนไหวด้วยความรักของเหล่าคุณครู ก็เลยปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ งั้นก็สมเหตุสมผลแล้ว ที่เธอไปพึ่งพาคนญี่ปุ่น ก็เพราะรู้สึกเกลียดพวกเรา อยากจะแก้แค้น หาความเกี่ยวข้องระหว่างมีหลานกับลิงหานเจอหรือยัง อันนี้คือรูปถ่ายของโรงงานที่ฉันจับอินหงเซินได้เมื่อวานรอยเท้าคู่หนึ่งใหญ่คู่หนึ่งเล็กเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งสอดคล้องกับขนาดรองเท้าของจงฟางกับมีหลานฉันสงสัยว่ามีหลานกับจงฟางอยู่ในที่เกิดเหตุ ถ้าข้อสันนิษฐานของฉันเป็นจริงลิงหานก็จะมีปัญหา แค่ความสงสัยตัดสินความผิดใครไม่ได้ ฉันยังตรวจสอบเว่ยเสี่ยวจุนตอนลิงหานรับโทรศัพท์เว่ยเสี่ยวจุนกับแฟนไปพบแพทย์แผนจีนคนที่สะกดรอยตามอินหงเซินและถ่ายรูปไว้จึงไม่มีทางเป็นเขาแต่ลิงหานกลับบอกว่าเว่ยเสี่ยวจุนเป็นคนถ่าย นี่พิสูจน์ได้แค่ว่าลิงหานโกหก ถ้าเธออยากพิสูจน์ข้อสันนิษฐานต้องมีหลักฐานที่มีน้ำหนักกว่านี้ ในเมื่อเขามีจุดน่าสงสัยก็ควรทำการตรวจสอบทำไมยังห่วงหน้าพะวงหลังอีก เมื่อกี้ฉันพูดชัดเจนแล้ว ต้องการหลักฐานที่มีน้ำหนัก แค่ผู้บังคับการสงสัยก็ตัดสินอินหงเซินแล้ว หวนเย่หมิง หัวหน้าก็บอกแล้ว เรื่องนี้จำเป็นต้องมีหลักฐานที่มีน้ำหนักมารับรอง ลิงหานได้รับความสำคัญจากผู้บังคับการ พวกเราต้องคำนึงถึงหน้าตาของผู้บังคับการ เรื่องบางเรื่องจำเป็นต้องมีเหตุผลที่เพียงพอ ตอนนี้ฉันยังไม่มีหลักฐานที่มีน้ำหนักพอ แต่ว่าบ่ายวันนี้ ฉันเกือบจะจับมีหลานกับจงฟางได้ ถ้าจับพวกเขาได้หลายๆเรื่องก็จะกระจ่าง เธอไปจับมีหลานกับจงฟางทำไมถึงไม่รายงานสาขา วินหงฉีเป็นคนเจอค่ะ เขาเชื่อว่าหลิงหานน่าสงสัยเลยไม่เชื่อความปลอดภัย ดังนั้น ดังนั้นเธอเลยตัดสินใจเองทิ้งภารกิจที่ฉันมอบหมายแล้วไปเป็นลูกสมุนให้วินหงฉีใช่ไหมฮะ ฮัลโหล พาพวกเขากลับมาหยางจือหมิงตายแล้ว ไม่ต้องทนแล้วสารภาพมาเถอะ สมุดรหัสนี้ หมายความว่ายังไง ผมไม่เข้าใจเนื้อหาของมันหรอก รัฐมนตรีหยามีรหัสผ่านเฉพาะตัว โทรเลขทั้งหมด เขาจะเป็นคนแปลเอง ผมแค่รับผิดชอบในการส่ง เครื่องวิทยุล่ะ นายซ่อนมันเอาไว้ หรือว่ามีคนเรือนจื้อหยาเอาไปแล้ว ผู้ติดต่อที่เรือนจื้อหยามีเครื่องวิทยุจริงๆ ตอนที่พวกเขาถอนกำลังไปเอาก็ด้วย แล้วก็ วิทยุนั้นไม่ได้ใช้เพื่อการติดต่อรัฐมนตรีหยางกับเบื้องบน ต่อให้มีคนใช้วิทยุเครื่องนั้นในนามรัฐมนตรีหยาง เบื้องบนก็ไม่มีทางตอบกลับหยางจือหมิงมีช่องทางติดต่อพิเศษใช่ไหม ใช่ บอกมาแผนกโทรคมนาคมของมณฑล แผนกคมนาคมของมณฑล ใช่ โทรเลขที่ผ่านมือนายถูกส่งไปที่ไหน ฉงชิ่ง เมืองหลวง2 ข่าวเศรษฐกิจและการค้า พวกเขาจัดคนไว้แถวบ้านหยางจือหมิง ตอนที่คุณอยู่ พวกเขาไม่กล้าทำบุ่มบามกลัวคุณจะรู้แผนการที่มี พอคุณไป พวกเขาก็ส่งสัญญาณไปหาเขา ขอโทษครับ ผมบกพร่องต่อหน้าที่ ช่างเถอะ พวกเขาวางแผนมาอย่างดี นายไม่ได้อย่างรู้ หยางจือหมิงตายแล้ว เรื่องนี้ก็ยุ่งยากขึ้น ที่เขาเป็นผู้ต้องสงสัยพรรคคอมมิวนิสต์จะพูดก็พูดไม่ได้ ถ้าเฉินลี่ฟูรู้เข้า ต้องบอกว่าพวกเราใส่ร้ายป้ายสีทำร้ายคนตาย ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องทองคำอีก ถ้าพูดออกไป คงไม่น่าฟังจริง เขาวางแผนได้ดีสมใจคิดมาก
เขาเป็นคนสอบสวนกลางหรือเปล่าก็ไม่รู้ มองไม่เห็น ด้วยตาเปล่า ตาแหลมคม ถึงจะมองเห็น ไม่นะอาหยาง ตาแหลมคม ถึงจะเห็น โทรเลขทั้ง2 ฉบับครับ แม้เนื้อหาไม่สมบูรณ์ แต่จากที่เห็นนี้ก็คาดการณ์เนื้อหาทั้งหมดของฉบับ 2 ได้ สิ่งที่ส่งจากเรือนจื้อหยาคือ ความแตกส่งคนไปเซี่ยงไฮ้ให้ความร่วมมือเต็มที่ สิ่งที่เลขาอูเอาไปค่อนข้างสมบูรณ์กว่าคำสุดท้ายของโทรเลขอาจเป็นช่วย ก็ถ้าอย่างนั้นหยางจือหมิงเป็นคนของสำนักสอบสวนกลางจริง หัวหน้าจิ้งจอกเท่าหยางจือหมิงหลอกพวกเรา ทั้งที่รู้ว่าเราสงสัยว่าเขากับอินหงเซินเป็นพรรคคอมมิวนิสต์แต่เพราะความเข้าใจผิดนี้เลยทำให้เราเดินทางต่อในทางที่ผิด เขากำลังถ่วงเวลาอยู่ ยิ่งถ่วงเวลาได้นาน พัสดุก็ยิ่งปลอดภัย งั้นถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ความเป็นไปได้ที่อินหงเซินจะเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ก็น้อยลง ยังไม่พูดถึงที่หยางจือหมิงเป่าฮาร์โมนิก้าเพื่อส่งข่าว ที่จริงแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มีหลายเรื่องนะ ที่ฟังแล้วไม่สมเหตุสมผลเลย หมายความว่ายังไง นี่คือบันทึกเสียงการสอบสวนของหลิงหานฟังหน่อยนะครับ คำพูดที่จางเสียนเฉิงพูดก่อนตาย ผู้นายอาจได้ยินหมดแล้ว หรืออย่างน้อยก็คงได้ยินคำสำคัญในข้อความนั้น เพียงเพราะพวกนายไม่สังเกต หรือว่าอาจถูกข้อมูลอื่นรบกวน ก็เลยเข้าใจผิดว่าตัวเองไม่ได้ยิน ผู้นายคิดให้ดีอีกที แม้ตัวอักษรเดียว หรือแค่คำเดียวก็ได้ ๆ หัวหน้าแผนกหลิง ตอนนั้นผมอยู่ค่อนข้างไกล อีกอย่างเสียงที่จางเสียนเฉิงพูดมันเบามากจริงๆผมไม่ได้ยินเลย ผมก็เหมือนกันครับ ตอนนั้นเสียงเบามากจริงๆ หลังจากที่วินหงเซินฟังคำพูดจางเสียนเฉิง สีหน้าเป็นยังไง ก็แค่ทำหน้าแปลกๆครับ ใช่ผมเห็นเขางงไปสักพักหัวหน้าคุณก็ได้ยินแล้ว ลิงหานหลอกล่อให้สารภาพ แต่ดูเหมือนว่าสายลับ2 คนนี้จะไม่เข้าใจว่าเขาพูดถึงอะไร ข้อมูลที่พวกเขาตอบก็เป็นความจริง เห็นชัดว่าอินหงเซินไม่รู้ว่าจางเซียนเฉิงพูดถึงอะไรกันแน่ ถ้าหากเขารู้ละก็ เรื่องนี้ก็ควรเป็นอินหงเซินที่เป็นฝ่ายรายงานหยางจือหมิงเอง ไม่ใช่กลับเป็นว่าหยางจือหมิงพูดอ้อมค้อมไปหาเขา แต่มีเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่เข้าใจ ทำไมก่อนที่จางเซี่ยนเฉิงจะตายต้องบอกเรื่องสำคัญขนาดนั้นกับวินหงเซินด้วย พิสูจน์ไม่ได้ว่าวินหงเซินมีปัญหาเหรอครับ เรื่องนี้พิสูจน์ได้แค่ว่าวินหงเซินเกี่ยวข้องกับสำนักสอบสวนกลาง แต่ไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคคอมมิวนิสต์เลย ผมคิดว่าจางเซียนเฉิงรู้ว่าตัวเองจะมีชีวิตต่อไปไม่ได้แล้ว แต่เขาก็จำเป็นต้องเผยแพร่ข่าวภารกิจที่มาฉางซาเขาเลยหาคนที่สนิทกับหยางจือหมิงที่สุดอย่างวินหงเซินเป็นคนถ่ายทอด ยังไงเขาพูดอะไรกับวินหงเซินก็ไม่รู้ แต่เขามั่นใจว่าหลังจากที่หยางจือหมิงรู้เรื่องนี้แล้ว จะต้องไปสอบถามวินหงเซินแน่นอน แบบนี้ก็บรรลุเป้าหมายแล้ว หัวหน้าดูจากสถานการณ์ทั้งหมดในตอนนี้วินหงเซินอาจจะแค่บังเอิญมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับภารกิจของเขากับจางเซียนเฉิงที่ฉางซารวมถึงหยางจือหมิงก็ไม่เกี่ยวอะไรกัน ส่วนเรื่องพรรคคอมมิวนิสต์ก็ยิ่งไม่จำเป็น หนังสือพิมพ์แผ่นนั้นที่ค้นเจอที่ตระกูลอินเป็นไปได้มากว่าจะถูกคนใส่ร้าย การตายของจิงอีก็สามารถอธิบายได้ดีคุณชายคุณกินเถอะคุณชายวางใจได้ พวกเราจะช่วยคุณหาต่อไป แต่ผมกังวลว่า ครั้งนี้พวกเขาตกใจก็คงไม่ไปที่ซ่อนของไปชิ่งขุยอีกแล้ว ดังนั้น เราสหายต้องลำบากแล้ว ขอแค่ไม่ได้บินขึ้นฟ้ามุดใต้ดิน พวกเราต้องหาเจอแน่สุดท้ายนี่ก็เป็นฉางซาถิ่นเราไม่ใช่เหรอ คุณชายใหญ่ คุณว่าครั้งนี้พวกเขาจะมุดไปทางไหน ผมไม่มีเบาะแสเลยสักนิด พวกเราต้องไปหาที่ไกลๆ ตอนนี้พวกเขามีศัตรูทั่วทิศ ไม่ใช่แค่พวกเราที่ตามล่า คนของหน่วยข่าวกรองก็ด้วย ซ่อนตัวในเขตเมืองไม่ได้หรอก ที่ที่ยิ่งห่างไกล ยิ่งที่ที่ไม่มีใครสนใจ ถึงจะเหมาะกับพวกเขา พวกเราต้องลองวัดดวงกัน ได้ครับ กินข้าวเถอะ ได้ครับ
เขาเป็นสายลับที่สุดยอดคนหนึ่ง ในฐานะคู่แข่งฉันนับถือนะฉันเชื่อว่าพัสดุที่เขาปกป้องก็เพื่อสงครามต่อต้านญี่ปุ่นสำหรับประเทศนี้แล้วเขาเป็นวีรบุรุษ ไม่ควรได้รับการปฏิบัติแบบนี้ แต่สิ่งที่ฉันทำเพื่อเขาก็มีได้แค่นี้ละ ขอบคุณครับณที่แห่งนี้ เขาต้องชอบแน่เขาชอบที่วิวสวย นายยังอ่อนหัดนักมีบางเรื่องที่นายยังใช้อารมณ์อยู่ นายกังวลว่าเขาเป็นญาติของนายเลยไม่ร้องเรียนเขา จึงทำให้ตัวเองมาตกอยู่ในสภาพนี้ แต่เขาปฏิบัติต่อนายต่างกัน ๆไม่หรอกครับ เขาไม่มีทางยิงผมหรอก คนอย่างเขาเนี่ยทั้งน่ากลัว น่าเคารพ บอกฉันหน่อยสิ นายนัดหลิงหานออกมาได้ยังไง เขามีสายลับรหัสคือกุยเชอร์ผมหาลิงหานเจอผ่านทางเขา กุยเชอร์นี่ใช่มีลานไหม เย่หมิงทุ่มเทกับนายมากจริงๆ สืบหาสาเหตุแท้จริงที่มีหลานไปพึ่งพาคนญี่ปุ่น แต่ว่าก็ยังไม่พบหลักฐานความสัมพันธ์ระหว่างมีหลานกับหลิงหานฉันก็เลยสงสัยนายเหมือนที่สงสัยหลิงหานนายจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าพูดความจริง ผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็นครับ ผมไม่มีทางปล่อยลิงหานไปแน่นอน แต่ถ้านายไม่มีหลักฐานคาดเดาก็คือคาดเดาหลิงหานถือว่าเป็นคนสร้างคุณงามความดีให้ก๊กมินตั๋งคนมีความชอบ ถ้านายไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดงั้นก็ทำได้แค่หาเรื่องใส่ตัว อาชีพพวกเรา ให้ความสำคัญกับหลักฐานทั้งหมดได้ไง มีหลายครั้ง ที่ทำได้แค่การคาดเดา ถึงบอกว่านายยังอ่อนหัด ฉันเข้าใจความสามารถของนาย และฉันก็รู้ความคิดของนาย แต่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของนายแค่คนเดียว แต่เกี่ยวกับเกียรติยศของก๊กมินตั๋งผู้เก่งกล้า ขนาดเดียวกันก็เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของสาขาหูหนาน ดังนั้นนายต้องพูดสิ่งที่รู้ออกมาให้หมด แล้วทำไมคุณถึงสงสัยเขา คุณเอาแต่ขอหลักฐานทำคดีมาหลายปี คุณอาศัยแค่หลักฐานงั้นเหรอ ฉันชื่นชมนายนะ แต่ฉันอยากบอกนายว่า ตอนที่คนอย่างพวกเราต้องอยู่ในเกม บางครั้งปัญหาที่พวกเราเห็นก็ไม่ได้ทะลุปลุกโปร่งหรอก ฉันปกป้องนายอย่างลับๆ คิดว่าเพื่ออะไร ฉันแค่อยากให้นายเชื่อใจฉัน ตอนที่จับจุยเจ๋ได้ มีของกลางเป็นจดหมายจากทางบ้าน สายลับญี่ปุ่นชื่อรหัสคุณอู๋ให้เขาพากลับญี่ปุ่น คุณอู๋อยู่ที่ฉางซา ผมสงสัยว่าเขาคือลิงหาน เวลาที่เขาซ่อนตัวอยู่ประเทศจีนอย่างน้อย10 ปี นานกว่าจางหัวและจงฟางมาก นอกจากจดหมายทางบ้านแล้วมีอย่างอื่นไหม ไม่มีครับ จดหมายจากทางบ้านนี้พิสูจน์ได้ไหมว่าลิงหานคือคุณอู ไม่ได้ครับ แต่ช่วงนี้ผมตรวจสอบลิงหานหลายอย่าง ผมว่าเขามีข้อสงสัยหลายอย่างมาก ลิงหานเป็นคนที่ทำอะไรรอบคอบมาก ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าลิงหานคือคุณอูแต่ผมเชื่อว่าต้องเป็นลิงหานแน่นอน หัวหน้า ผมแนะนำให้จับลิงหานทันที ไม่ได้ ทำไมล่ะ ลิงหานเป็นคนที่อธิบดีใต้แนะนำมาเอง และให้ความสำคัญเขามาก แค่เพราะเรื่องนี้ ก็เลยปล่อยให้สายลับญี่ปุ่นที่แฝงตัวอยู่ลึกขนาดนี้เจาะเข้าไปในหัวใจของเราเหรอครับยิ่งเขาแฝงตัวนานก็ยิ่งรู้ความลับมากขึ้น ผลที่ตามมาก็จะยิ่งร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆ เรื่องนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่นายคิด ถ้าลิงหานเป็นคุณอูจริงแล้วก็ อธิบดีใต้ต้องติดรากแหไปด้วย ถึงตอนนั้นทั้งหน่วยข่าวกรองทหารก็จะเปลี่ยนไป งั้นคุณจะทำยังไง ความหมายของคุณก็คือ เพื่อความปลอดภัยของอธิบดีใต้ ต้องยอมให้หลิงหานเป็นอัจฉริยะแห่งก๊กมินตั๋งต่อไปเหรอ นายอย่ามาพูดแบบนี้กับฉัน ข้อดีข้อเสียในนี้นายก็รู้ดี นายไปตรวจสอบดู แต่จะเคลื่อนไหวมากไม่ได้ ฉันจะหาวิธีที่ดีทั้งสองฝ่ายในเวลาที่สั้นที่สุด ถ้าหลิงหานเป็นคนอูแล้วก็ ฉันไม่ปล่อยเขาไปนะ
起。